ถนนเฉลิมบูรพาชลทิศถนนเส้นเลียบชายฝั่งทะเลตะวันออกที่มีความสวยงามที่สุดอีกทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดแวะพักคลายเหนื่อยให้ได้ชื่นชมกับความสวยงามของท้องทะเลฝั่งอ่าวไทยจากตอนที่แล้วนะคะเรามาแวะกันที่เนินนางพญาจุดชมวิวที่สวยงามและกำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาบนถนนสายนี้และสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันเดินทางย้อนออกมาจากเนินนางพญาไม่ไกลค่ะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระสังกระจายองค์ใหญ่ที่สามารถมาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลและได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีกมุมหนึ่งของคุ้งวิมานแห่งนี้ค่ะจากนั้นเราจะเดินทางกันต่อลัดเลาะไปตามถนนเฉลิมบูรพาชลทิศเพื่อไปสู่จุดชมวิวบนสะพานสูงที่เขาว่ากันว่ามาแล้วต้องห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะจุดนี้นะคะก็คือจุดของสะพานปากน้ำแขมหนูค่ะซึ่งที่นี่นะคะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะที่ใครที่แวะมาจังหวัดจันทบุรีแล้วจะต้องมาเยือนเพราะว่าความสวยงามของทิวทัศน์ด้านหลังนิวนี่แหละค่ะจากมุมนี้เชื่อว่าใครที่ได้มาสัมผัสต้องติดใจแน่ๆฝั่งหนึ่งเป็นเวิ้งทะเลกว้างส่วนอีกฝั่งเป็นวิวเก๋ๆของหมู่บ้านชาวประมงความเรียบง่ายที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงมนุษย์กับธรรมชาติที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันดื่มด่ำกับวิวสวยๆกันเต็มที่แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อไปจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่มีความสวยงามไม่แพ้กันคือที่สะพานแหลมสิงห์หรือสะพานตากสินมหาราชค่ะนี่นะคะก็คือในส่วนของสะพานแหลมสิงห์นั่นเองค่ะที่สามารถที่จะเดินทางเชื่อมนะคะจากอำเภอแหลมสิงห์ไปสู่อำเภอท่าใหม่ได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะที่จะเป็นเส้นทางทำให้การสัญจรเนี่ยไปมาได้อย่างง่ายดายแล้วยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงามของอำเภอแหลมสิงห์อีกด้วยแล้วก็เป็นจุดชมวิวที่น่าสนใจของจังหวัดจันทบุรีอีกด้วยค่ะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าได้มาสัมผัสเองกับวิวสวยๆที่แปลกตาของทะเลบ้านเราผ่านมุมสูงบนสะพานแหลมสิงห์แห่งนี้ค่ะถนนเฉลิมบูรพาชลทิศถนนเส้นที่มีมนต์เสน่ห์ภาพและวิดีโอที่ผ่านตาหรือจะเท่าหาเวลาว่างขับรถลัดเลาะมาเรื่อยๆดื่มด่ำกับความสวยงามของทะเลและธรรมชาติที่พูดได้อย่างเต็มปากว่าบ้านเราเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนท่องเที่ยวบนถนนเฉลิมบูรพาชลทิศของนิวในวันนี้เนี่ยนะคะนิวต้องขอลาคุณผู้ชมบนสะพานตากสินมหาราชแห่งนี้ค่ะใครที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวบนถนนที่สวยที่สุดนะคะที่ลัดเลาะตามชายฝั่งทะเลตะวันออกก็สามารถมาท่องเที่ยวกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะคราวหน้าพบกันนิวได้ใหม่บ๊ายบาย